ในห้วงเวลาอันมืดมัวของความเจ็บปวดและความสูญเสียหัวใจของคุณได้แตกสลายเป็นเสียงๆความรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัสแทรกซึมเข้าไปในทุกอนุของร่างกายทรมานจิตวิญญาณของคุณจนแทบจะทนไม่ไหวความทรงจำอันแสนหวานที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้คุณยิ้มได้กลับกลายเป็นเครื่องทรมานที่ทำให้คุณจมดิ่งลงสู่ห้วงเหวแห่งความสิ้นหวังความโศกเศร้าโถมกระหน่ำเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ที่โหมกระหน่ำซัดเข้าหาฝั่งคุณรู้สึกราวกับว่ากำลังจมน้ำในทะเลแห่งน้ำตาความเจ็บปวดที่แผดเผาภายในนั้นทนทานไม่ได้คุณโหยหาการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานนี้แต่จงจำไว้ว่าความเจ็บปวดนี้เป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวแม้ว่าในขณะนี้มันอาจจะรู้สึกราวกับว่าความเจ็บปวดนี้จะอยู่กับคุณตลอดไปแต่เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งแผลเป็นทางอารมณ์อาจจะยังคงอยู่แต่ความเจ็บปวดที่แผดเผานั้นจะค่อยๆจางหายไปขั้นตอนแรกในการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายคือการยอมรับความเจ็บปวดคุณไม่สามารถก้าวต่อไปได้หากยังปฏิเสธความรู้สึกของตนเองยอมรับว่าคุณกำลังเจ็บปวดและอนุญาตให้ตนเองได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นอย่างเต็มที่อย่าพยายามที่จะกลั้นน้ำตาหรือซ่อนความรู้สึกของคุณไว้เมื่อคุณยอมรับความเจ็บปวดของตนเองแล้วขั้นตอนต่อไปคือการให้อภัยคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าเหตุใดสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับคุณแต่การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หมายความว่าคุณปล่อยวางความโกรธและความขุ่นเคืองที่คุณมีต่ออีกฝ่ายและต่อตัวคุณเองการให้อภัยเป็นของขวัญที่คุณมอบให้กับตนเองไม่ใช่ของขวัญที่คุณมอบให้กับอีกฝ่ายการให้อภัยจะช่วยปลดปล่อยคุณจากภาระแห่งความเจ็บปวดและความโกรธแค้นและจะช่วยให้คุณก้าวต่อไปได้ขั้นตอนสุดท้ายในการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายคือการรักตนเองคุณต้องดูแลตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอการดูแลตนเองจะช่วยให้คุณฟื้นฟูพลังงานและความแข็งแกร่งที่สูญเสียไปนอกจากนี้คุณยังต้องดูแลจิตใจของตนเองด้วยใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขและหาเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อไตร่ตรองและฟื้นฟูจิตใจการดูแลจิตใจจะช่วยให้คุณสร้างความเข้มแข็งทางอารมณ์และความยืดหยุ่นที่จำเป็นในการก้าวต่อไปการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและความพยายามแต่จงจำไว้ว่าคุณมีความเข้มแข็งและความยืดหยุ่นที่จะเอาชนะความเจ็บปวดนี้ได้ก้าวไปทีละก้าวและอย่าละทิ้งความหวังความเจ็บปวดนี้จะจางหายไปและคุณจะพบกับความสุขและความรักอีกครั้ง